ใช้กล้อง DJI Pocket 3แต่นี่ใช้กล้องโทรศัพท์ iPhone ถ่ายอยู่นะครับอันนี้ก็ปกติ60 เฟรมสีสันจะมาดูสีของสระว่ายน้ำสีฟ้าตอนนี้ก็สักบ่าย 2สีมีแซลมสีเขียวสีสดดีนะเนี่ยน้ำใสปิ้งมีฝุ่น PM 2.5 เล็กน้อยใส่ปิ้งกันน้ำอันนี้ก็ขยายสัก 1.2 4K 25นี่ก็วันที่ 3